เมื่อความตายไม่ใช่จุดจบของความเจ็บปวดวันนี้ผมจะพาทุกคนมาวิเคราะห์เจาะลึกบุปผาราตรีในมุมที่ดีที่สุดพี่เอกหนูรักพี่นะ มาถึงคราวของบุปผาราตรีโอ้โหสมัยนั้นถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างแปลกและจัดจ้านพอควรคือผมรู้สึกว่ามันต่างจากคอมเมดี้เฮอร์เรอร์เรื่องอื่นๆจนกลายมาเป็นตำนานถึงตอนนี้สำหรับผมเนี่ยต้องบอกทุกคนตามตรงว่าไม่ใช่แฟนหนังและจำอะไรเกี่ยวกับมันไม่ได้เลยผมจำได้แค่ว่ามันน่ากลัวมากตอนที่ได้ดูครั้งแรกอายุไม่กี่ขวบเองแต่กับปัจจุบันหลายคนบอกว่ามันเป็นหนังตลกคือมันย้อนแย้งมากในความรู้สึกผมอะอารมณ์แบบคนอื่นบอกหนังตลกแต่ทำไมเราจำได้ว่ามันน่ากลัววะอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยมาย้อนดูใหม่ในปี 2025 2026 ลงยุคแล้วก็ไม่รู้ว่าพอโตขึ้นบวกกับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนหรือเปล่าผมไม่ได้รู้สึกตลกเลยอะคือมันมีความคอมเมดี้ที่ผ่อนปลนเรื่องราวได้แต่ไม่ได้ถึงขนาดตลกโปกฮาแบบสามชามีความเสียดสีสังคมเสียดสีขนบความเป็นคอมเมดี้เฮอร์เรอร์ของตัวเองนิดหน่อยในจะสตอรี่ของบุปผาที่โคตรของโคตรน่าสงสารและสารภาพตามตรงผมยังไม่เคยดูภาคอื่นเลยตอนนี้ดูแค่ภาคแรกภาคเดียวเพราะฉะนั้นผมขอสโคปเนื้อหาในคลิปนี้เลยว่าจะเป็นการวิเคราะห์เจาะลึกเฉพาะบุปผาราตรีเมื่อปี 46 ก่อนมาเริ่มเรื่องของเราขอประกาศจุดยืนช่องหน่อยก่อนหน้านี้โพสต์ไปแล้วแหละแต่อยากจะย้ำอีกสักรอบหนึ่งตอนนี้คอนเทนต์หลักของช่องก็คือ Movie in Detail วิเคราะห์เจาะลึกภาพยนตร์ซึ่งผมขอยึดคอนเทนต์นี้ไว้เป็นเมนก่อนอย่างแรกคือช่องนี้เนี่ยไม่ใช่ช่องสปอยหนังจริงๆผมจะตัดพาร์ทที่เล่าสตอรี่ไลน์ออกด้วยซ้ำซึ่งมีหลายคนบอกว่ายังไม่เคยดูเรื่องนั้นๆแต่อยากรู้เรื่องราวบางคนก็บอกว่าดูแล้วแต่ไม่เข้าใจเข้ามาดูคลิปเพราะหวังจะรู้เรื่องมากขึ้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมยังใส่พาร์ทนี้เข้ามาอยู่แต่จะไม่ได้เล่าละเอียดขนาดใครทำอะไรซีนนั้นซีนนี้เป็นฉากๆอันต่อมาคือช่องนี้เนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้โฟกัสแค่หนังอะไม่ได้โฟกัสที่อาร์ตไดเรคชั่นเป็นหลักเรื่องมุมกล้องระยะภาพอะไรพวกนั้นแต่ผมจะโฟกัสที่เนื้อเรื่องคือส่วนตัวไม่ได้จบสายนั้นไงเลยไม่มั่นใจเรื่องข้อมูลไม่อยากผิดเพราะฉะนั้นผมเลยจะไปโฟกัสที่เนื้อเรื่องแทนดูจบแล้วหนังสื่อถึงอะไรได้บ้างซีนนี้สื่อถึงอะไรได้บ้างหนังเรื่องนี้สะท้อนมุมมองไหนได้บ้างในสังคมในโลกความเป็นจริงของเราเนี่ยไม่ว่าจะมุมการแพทย์การพยาบาลสังคมวิทยามนุษยวิทยาความเชื่อประเพณีวัฒนธรรมประวัติศาสตร์การเมืองการปกครองและอีกเยอะแยะมากมายที่ผมพยายามจะหามาเล่าให้ทุกคนฟังบางคนบอกฉันพูดนอกเรื่องไปเยอะนอกเรื่องไม่นอกเรื่องเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ฮะแต่เมนหลักของ Movie in Detail ของช่องนี้เนี่ยคือการแตกหน่อความรู้ออกมาจากสารตั้งต้นในหนังจะบอกว่ามันเป็นเชิงวิชาการก็ได้นะไม่ผิดเพราะผมตั้งใจอย่างนั้นแต่ก็ตั้งใจด้วยว่าอยากจะเล่าออกมาให้มันง่ายที่สุดเข้าใจได้ง่ายที่สุดก็สรุปอีกทีช่องฉันไม่ใช่ช่องสปอยหนังผมบอกเสมอนะว่าทุกคนมองมุมนี้ยังไงเม้นแชร์กันได้เพราะอยากให้มันเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนกันและผมนะชอบอ่านคอมเมนต์ทุกคนมากอีกอย่างหนึ่งคือฉันก็ไม่ได้รอบด้านไม่ได้เก่งทะลุปูโป่งขนาดนั้นเนาะผมจบสายสุขภาพมาแน่นอนว่าข้อมูลด้านการแพทย์การพยาบาลเนี่ยไม่ควรผิดแต่ถ้ามีใครเจอจุดไหนที่แบบเฮ้ยไม่ใช่ว่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เป็นหมอเป็นพยาบาลเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพใกล้เคียงเนี่ยเม้นบอกได้เลยเพราะถ้าข้อมูลจุดนั้นมันกระทบมากผมจะตัดโซนนั้นออกอันนี้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องการแพทย์การพยาบาลนะผมหมายถึงทุกอย่างที่ผมพูดในคลิปเลยจะศาสตร์อื่นศาสตร์ไหนก็แล้วแต่คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับทีนี้กลับมาที่บุปผาราตรีภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรกเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2546 กำกับโดยพี่ต้อมหยุดเลิศ10 ประภาคจัดจำหน่ายโดยสหมงคลฟิล์มอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อบุปผานามสกุลราตรีเธอถูกชายหนุ่มที่ชื่อเอกเนี่ยตามจีบมาร่วมเดือนกระทั่งบุปผาเริ่มเปิดใจและทั้งคู่ก็ได้สานสัมพันธ์กันโดยเธอไม่รู้เลยว่าชีวิตของเธอนับจากนี้จะเปลี่ยนไปตลอดกาลแน่นอนถ้าใครยังไม่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้ก็บอกเลยว่าให้รีบปิดคลิปผมแล้วก็ไปดูเลยตอนนี้เพราะว่าต่อจากนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของภาพยนตร์มาสรุปกันก่อนบุปผาราตรีเนี่ยมีทั้งหมดกี่ภาคกันแน่เริ่มแรกคือปี 46 ที่เราจะมาวิเคราะห์กันในวันนี้ต่อมาในปี 48 กับบุปผาราตรีเฟส 2 ปี 52 กับบุปผาราตรี 3.1 และ 3.2 คือ 3 ภาค 4 เรื่องถ้าเรานับตามเลขนะแล้วมันจะมีสปินออฟแยกออกมาอีกไม่ได้เกี่ยวกับจักรวาลหลักคือบุปผาราตรีอาริกาโตะเมื่อปี 59 ซึ่งเท่าที่ไล่ๆดูความเห็นมาเนี่ยส่วนใหญ่มักจะบอกว่าบุปผาราตรีภาคแรกคือที่สุดแล้วนอกนั้นคนจะไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่โดยเฉพาะอันหลังๆมีหลายคนสาบเยอะอยู่แต่อันนี้ผมไม่ขอออกความเห็นละกันเพราะอย่างที่บอกผมยังไม่ได้ดูไปแค่ภาคแรกซึ่งส่วนตัวผมมองว่าภาคปี 46 เนี่ยมันค่อนข้างจบสมบูรณ์ในตัวมันเองอยู่แล้วอะทีนี้มาดูภาพจำหนึ่งของบุปผาราตรีกับออสการ์อพาร์ตเมนต์ถ้าอพาร์ตเมนต์แบบทับศัพท์ตามราชบัณฑิตเนี่ยจะเขียนแบบนี้แต่กับออสการ์อพาร์ตเมนต์อันนี้เป็นชื่อสถานที่เขาเนาะซึ่งมีอยู่จริงไม่ได้มีแค่ในหนังและใช้เป็นที่ถ่ายทำหนังถ่ายโฆษณาในเยอะแยะมากมายอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้างไปถ่ายที่รู้ก็มีเรื่องบุปผาและหนึ่ง
ชีและลิสามโนบาลก็มาถ่ายร็อกสตาร์ที่นี่ถ้ามองไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นซีนนี้ออสการ์พาร์เมนต์เสียงร่ำลือเรื่องผีเยอะมากไหนจะมีเรื่องเล่าว่าบางห้องถูกตอกแผ่นไม้ปิดตายอีกแต่จากการสอบถามคนที่เคยอาศัยอยู่แบบหลัก10 ปีเขาก็บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าที่นี่ไม่ได้มีประวัติอะไรผีเผลออะไรก็ไม่เคยเจอไม่เคยได้ยินคือมันเป็นโลถ่ายหนังผีเนาะจนคนคิดว่ามีผีจริงไปละโดยสถานที่ที่มันค่อนข้างวินเทจแต่จะว่าไปผมมองว่ามันสวยไปอีกแบบนะและตั้งแต่ปี64มานี้เขาปิดกิจการไปแล้วคือไม่ได้มีคนอยู่แล้วแต่เขายังให้เช่าถ่ายอะไรต่ออะไรอยู่ผมก็คิดว่าไม่ได้มีอะไรหรอกน่าจะเป็นแค่เรื่องเล่าปากต่อปากมากกว่ายิ่งบวกกับบรรยากาศแบบนั้นแล้วด้วยขอเปิดหัวด้วยสตอรี่ไลน์เรามาดูที่มาที่ไปของบุปผากันหน่อยเริ่มมาหนังก็เปิดมาด้วยเอกที่ยืนมองผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในห้องสมุดแล้วก็พรรณนาเปรียบเปยว่าถ้าเราเปรียบหนังสือเหมือนกับผู้หญิงในโลกนี้จะมีผู้หญิงสักกี่คนที่ไม่มีชายใดเคยเปิดอ่านมาก่อนแล้วเขาก็เล่าว่าเขาเนี่ยตามดูผู้หญิงคนหนึ่งมา1 เดือนละเพราะเธอคนนี้ปฏิเสธเพื่อนของเขาที่ชื่อเป็นชาติคือเป็นผู้ชายที่หล่อรวยแหละแต่ชีไม่สนใจเอกก็เล่าว่าเธอชื่อบุปผานามสกุลราตรีเธอไม่มีชื่อเล่นเป็นนักศึกษาปี 1คณะแพทยศาสตร์เรียนเก่งที่สุดในชั้นและเขาเนี่ยไม่เคยเห็นบุปผายิ้มหัวเราะหรือมีเพื่อนสนิทเลยแล้วก็ตอกย้ำว่าถ้าเปรียบบุปผาเป็นเหมือนหนังสือเธอคงเป็นหนังสือเล่มหนึ่งบนโลกที่หลายล้านคนยังไม่เคยได้เปิดอ่านและไตเติ้ลหนังก็ขึ้นเท่าที่เราฟังเนี่ยเอกก็ดูจะมีแนวคิดที่แบบผู้ชายและคงจะมีเหตุผลอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่าความสนใจในตัวของบุปผาแน่นอนแต่เอกนี่ตามไปทุกที่เลยนั่งรถเมล์เข้าลิฟต์ชวนคุยแต่บุปผาไม่ตอบนิ่งสนิทไม่มองหน้าด้วยซ้ำมีวันหนึ่งเอกเนี่ยเอาต้นไม้มาวางไว้หน้าห้องแล้วก็เขียนโน้ตด้วยว่าขอให้บุปผามีความรักที่สวยงาม Voice Over ของเอกก็บอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขาไม่เคยเสียเวลากับผู้หญิงคนไหนมากเท่านี้มาก่อนทุก4 ทุ่มบุปผาจะลงมาซื้อโจ๊กที่หน้าปากซอยทุก8 โมงเช้าวันเสาร์เธอจะมาที่สวนสาธารณะพร้อมขนมปังแถวและเอกก็บอกว่าถ้าวันนี้บุปผาไม่ยอมคุยด้วยจะเป็นวันสุดท้ายที่เขาจะตื้อต่อซึ่งบุปผาก็มาที่สวนอย่างเคยจังหวะนั้นหันไปเห็นรถคันนึงจอดอยู่เธอก็ย้อนกลับไปมองนิดนึงก่อนจะเดินต่อแล้วก็ไปเจอเอกยืนให้อาหารนกตอนแรกก็จะกลับแล้วแหละแต่ด้วยความอะไรสักอย่างในใจก็เลยเดินไปข้างๆเอกหันมาถามว่าทำไมต้องเลือกให้เฉพาะนกล่ะครับบุปผาถามกลับทำไมพี่ต้องคอยตามหนูทุกวันด้วยเอกก็บอกว่าชอบบุปผาก็เลยพูดต่อทำบุญกับนกชาติหน้าอาจจะเกิดมามีปีกเหมือนนกกับเขาบ้างและทั้งคู่ก็เริ่มสานสัมพันธ์กันบุปผาหันไปถามว่ารถสีดำคันนั้นของพี่หรือเปล่าคะแต่เอกเนี่ยบอกว่าแอบรู้สึกผิดหวังอยู่ลึกๆคิดว่าบุปผาก็คงไม่ต่างจากผู้หญิงคนอื่นที่ชอบผู้ชายมีรถราคาแพงแล้วก็บอกว่าลุงนี้ขับรถมาตั้งแต่แรกก็ดีเอกไปส่งบุปผาที่ห้องและหนังก็ทำให้เราได้รู้ว่านอกจากเอกที่ติดตามบุปผามาตลอด1 เดือนบุปผาเองก็ไม่แพ้กันสืบประวัติอีกคนจนทะลุปุโป่งพี่ชื่อเอกพลดำรงทรัพย์อายุ21 ปีเรียนคณะนิเทศศาสตร์อยู่ปี 4กรุ๊ปเลือด B พ่อเป็นเศรษฐีอันดับ15ของประเทศเธอก็เล่าเลยปัจจุบันพี่มีแฟนอยู่ที่อังกฤษแต่ก็ยังควงอยู่กับดาวคณะรัฐศาสตร์อีกคนและแบบนี้พี่จะมายุ่งกับหนูทำไมล่ะคะเอกก็อึ้งไปบอกว่าพี่ชอบน้องมากพี่ไม่มีใครแล้วบุปผาจะว่ายังไงเธอหันมาตอบว่าหนูอยากไปทะเลพรุ่งนี้พาไปหน่อยได้ไหมก็สื่อถึงการตอบรับว่าตกลงนั่นแหละวันต่อมาก็พากันไปเที่ยวบางแสนซึ่งส่วนตัวเนี่ยเดี๋ยวนี้ผมดูหนังแล้วผมชอบมองมิติของตัวละครตอนฉากก่อนหน้านี้ที่เธอถามว่ารถเนี่ยเป็นของเอกใช่ไหมผมก็สงสัยเหมือนกันว่าบุปผาเนี่ยจะเป็นผู้หญิงแบบที่เอกคิดหรือเปล่าจนมาถึงซีนนี้ที่นอนคุยกันบนเตียงเอกก็ถามว่าทำไมบุปผาไม่ชอบเป็นชาติล่ะไอ้นั่นมันขับป๊อสเลยนะจะบอกว่าเพื่อนขับรถแพงกว่ารวยกว่านั่นแหละทำไมไม่เลือกพอตัวเองมองอีกคนแบบนี้ไปแล้วไงแต่บุปผาตอบกลับมาว่าเธอไม่ได้ชอบคนที่รถที่ชอบเอกเนี่ยก็เพราะว่าเอกเลือกโกหกแต่พี่เป็นชาติโกหกไม่เลิกวันที่พี่ขับรถมาคนเรารวยก็บอกว่ารวยไม่เห็นต้องแกล้งจนเลยหนูไม่ชอบผู้ชายที่โกหกเพราะแค่อยากได้ผู้หญิงเท่านั้นจุดนี้ก็ตอบคำถามที่ผมสงสัยแหละว่าที่บุปผาถามเรื่องรถไม่ใช่เพราะมองแค่เรื่องวัตถุหรือความรวยแล้วก็เป็นจุดที่บอกนะครับว่านอกจากเอกที่สืบข้อมูลมาทุกอย่างแล้วเป็นชาติเธอก็สืบเช่นกันไม่งั้นคงไม่รู้ว่าโกหกและเธอก็อาจจะทำแบบนี้กับทุกคนที่เข้ามาแน่นอนตอนอยู่บางแสนทั้งคู่มีอะไรกันแต่ปรากฏว่าเอกเนี่ยตั้งกล้องถ่ายเอาไว้ทีนี้เพื่อนทุกคนในกวนได้ดูหมดเลยและหนังก็ได้เฉลยว่าจริงๆแล้วเอกพนันกับเพื่อนไว้เป้าหมายคือการมีอะไรกับบุปผาถ้าชนะเนี่ยก็ได้เหล้าโง่ๆมาขวดนึงนี่แหละพอสมใจแล้วเขาก็ตีตัวออกห่างเปลี่ยนเบอร์มือถือหลบหน้าไม่ยอมมาเจอจนเวลาผ่านไป2 เดือนที่บ้านก็บังคับให้เขาไปเรียนที่อังกฤษด้านบุปผาเนี่ยรู้ว่าตัวเองท้องและมีวันหนึ่งพ่อขับรถมารับที่มหาลัยระหว่างทางก็บอกปิดเทอมไม่ได้กลับบ้านเลยแม่เขาบ่นคิดถึงแล้วก็ยื่นปากกาให้บอกว่าซื้อมาฝากแต่ปรากฏว่าอีตาลุงเนี่ยพาบุปผาเข้าม่านรูดพยายามทำไม่ดีไม่ร้ายบุปผาก็ขอร้องให้หยุดเธอจะเรียกว่าคุณลุงแต่ลุงไม่ยอมหยุดเธอก็เลยเอาปากกาที่ให้มานั่นแหละแทงไปตรงนี้เราก็จะได้รู้นะครับว่า
สิ่งที่เธอกำลังเผชิญเนี่ยมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เด็กๆเราไม่รู้ว่าลุงนี้เป็นพ่อได้แท้หรือเป็นพ่อเลี้ยงซึ่งหลายคนบอกว่าเป็นพ่อเลี้ยงและผมมองว่าแม่ของบุปผาอาจจะรู้เรื่องหรือไม่รู้ก็ได้แต่ที่แน่ๆแม่เธอช่วยอะไรไม่ได้เลยทำให้เธอเลือกที่จะอยู่หอปิดเทอมก็ไม่ยอมกลับบ้านดูเหมือนบุปผาในตอนนี้จะแหลกสลายไปมากพอควรที่บ้านก็ไม่ได้เป็นเซฟโซนให้เธอมาตั้งแต่เกิดเพื่อนก็ไม่มีคนที่เธอเปิดใจจะรักก็ทิ้งไปละไหนจะลูกในท้องอีกปัญหาถาโถมขนาดนี้บุปผาตัดสินใจที่จะฆ่าตัวตายแต่ปรากฏว่าจังหวะนั้นเอกโทรมาพอดีทั้งคู่ก็นัดเจอกันเอกก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้บุปผาฟังแล้วก็ขอโทษเพราะว่ารู้สึกผิดฝั่งบุปผาเองก็บอกความจริงว่าเธอท้องเอกเนี่ยบอกว่าจะพาไปเอาออกเพราะพ่อแม่เอกไม่อยากให้บุปผาเสียอนาคตแล้วก็บอกอีกว่าเรียนจบแพทย์เมื่อไหร่จะรีบจัดงานแต่งทันทีเธอได้ยินแบบนั้นก็เชื่อใจแล้วก็ทำตามขากลับคือสภาพน่าจะบัดรอดเยอะคงไปทำเถื่อนมาแล้วก่อนที่เอกจะกลับเนี่ยเธอก็บอกว่าพี่เอกหนูรักพี่นะและเอกก็ขับรถออกไปโดยไม่กลับมาอีกเลยจากนั้นหนังก็ไปเล่าเรื่องของเจสซี่เจ้าของออสการ์อพาร์ตเมนต์คือนอกจากที่พักเนี่ยเธอยังเปิดกิจการเป็นตำหนักเจ้าพ่อเฮงเจียอีกซึ่งแน่นอนว่าหลอกลวงโอ้โหได้เงินเป็นกอบเป็นกำชาวบ้านเชื่อกันหมดศรัทธาถึงความศักดิ์สิทธิ์วันนั้นเจสซี่ก็ขึ้นไปเคาะห้อง609มาทวงค่าเช่าค้างมาเกือบเดือนละซึ่งนี่ก็คือห้องของบุปผาเธอก็บอกพรุ่งนี้ตอนเช้าหนูจะลงไปจ่ายให้แต่ปรากฏว่าวันต่อมาบุปผาไม่ได้ลงไปจ่ายเจ๊ก็เลยขึ้นมาเลยไขห้องแล้วก็พบว่ามันถูกล็อกด้วยโซ่คล้องเอาไว้พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่ลอยออกมาเตะจมูกก็เลยให้ลูกน้องเอาเลื่อยมาตัดโซ่พอเข้าไปแน่นอนบุปผาเสียชีวิตแล้วอยู่ในห้องน้ำสภาพศพน่าจะนานแล้วอ่ะเจสซี่ก็อึ้งและที่กูคุยเมื่อวานนี่ใครวะตำรวจก็บอกว่าผู้ตายเนี่ยตายไปเกือบเดือนแล้วครับสันนิษฐานว่าน่าจะตกเลือดจากการทำแท้งข้างในกู้ภัยก็พยายามจะยกศพออกมาแต่จู่ๆศพขยับก็ตกใจเฮ้ยมึงเขย่าเหรออีกคนบอกกูเปล่าและทันใดนั้นหนังก็ตุ้งแช่ใส่เรากลายเป็นซีนไอคอนิกนี้ที่ศพลุกขึ้นมานั่งและเป็นซีนที่ผมจำได้มากคือเมื่อก่อนมันจำสแกร์ได้แบบมันจำได้น่ากลัวเห็นงั้นกู้ภัยก็พากันวิ่งหนีบอกผีหลอกอีพวกหน้าห้องก็เอาละประตูห้องอยู่ๆปิดเองเปิดเท่าไหร่ก็เปิดไม่ออกและบุปผาก็ตะโกนออกมาออกไปตำรวจพยายามถีบประตูแต่ปรากฏว่าถีบไปแล้วมันเหมือนไปถีบท้องอีกคนแทนจนต้องพากันหนีกลับสอนอทีนี้ผีบุปผาเนี่ยชื่อเสียงล่ำลือละเจสี่โทรหาตำรวจก็ไม่ยอมมาบอกว่ากลัวผีคือตอนนี้ศพมันยังอยู่บนห้องไงจังหวะนั้นอเดอก็บอกว่าถ้าพึ่งตำรวจไม่ได้จะไปพึ่งมันทำไมนี่พึ่งเจ้าพ่อสิอัญเชิญมาไล่ผีให้เห็นจะกันไปเลยเจ้าพ่อเราศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้ฉันเป็นเจ๊เนี่ยฉันไม่ยอมจริงๆนะเนี่ยฟังงั้นเจ๊ก็กุมขมับเลยเอาไงดีวะเจ้าพ่อมันของเก๊ไงแต่ถ้าไม่ทำชาวบ้านก็จะเสื่อมศรัทธาไม่มีเงินเข้ากระเป๋าอีกแต่ถ้าเอามันมาไล่ผีมันจะไล่ได้ไหมวะก็ไปคุยกับแมวที่เล่นเป็นเจ้าพ่อเนี่ยก็บอกไอ้คาถาไล่ผีมันก็พอมีอะเจ๊แต่ผมไม่เคยเอาไปไล่ผีที่ไหนเลยดิเฮ้ยนี่มันเรื่องปากท้องเลยนะเว้ยถ้าคนเข้าเสียศรัทธาเราจะเอาที่ไหนแดกกันแล้วคนที่ไหนจะมาเช่าถ้าเขารู้ว่าที่นี่มีผีอิตาแมวนี่ก็กลัวไงรู้ตัวว่าตัวเองอ่ะไม่ได้มีคาถาอาคมอะไรแต่ในมุมเจก็ต้องทำต้องไล่ผีให้ได้ไม่งั้นอพาร์ตเมนต์คนย้ายออกหมดแน่คือนางก็คิดว่าคงเหมือนเคสที่มันผ่านมาแหละเล่นละครตบตาหน่อยคนน่าเชื่อแน่นอนเจ้าพ่อเฮงเจของเราไปปราบผีก็ไม่รอดวิ่งหางจุกตุดกลับออกมาจนเจเนี่ยต้องไปหาอาจารย์ของแมวโดนไป100,000แกก็บอกนี่มันปล้นกันชัดในหัวฉันแวบขึ้นมาเลยและตอนเจไปหลอกชาวบ้านนะไม่ปล้นเลยเหรอแล้วก็พากันมาไล่อิตาอาจารย์นี้ก็ดูมีของจริงนั่นแหละแต่ก็สู้บุปผาไม่ได้คืนนั้นบุปผาก็ได้ออกอารวาสพวกมึงอยากไล่กูมากนักใช่ไหมงั้นคราวนี้กูจะไล่พวกมึงมั่งอีพวกหมอผีก็โดนกันทั่วหน้าเจสี่กับผัวก็โดนฝั่งเอกเนี่ยครอบครัวก็ได้รู้ว่าลูกไปอยู่ที่อังกฤษไม่ได้ทำตัวดีอะไรเลยเสพยาเข้าโรงพยาบาลเกือบตายดีที่หมอช่วยไปทันเอกก็โทรมาหาแม่บอกอยากกลับบ้านฝั่งเจสี่คนย้ายออกวันละคน2 คนลูกน้องก็พากันหนีกลับต่างจังหวัดวันหนึ่งพ่อของบุปผาก็มาหาพยายามจะทำร้ายแต่ก็โดนหลอกกลับไปขับรถหนีระหว่างทางก็กลัวไงสวดมนต์ไปด้วยสัพเพสัตตาแต่บุปผาก็ท่องต่ออัพพยาปชาโหนตุและรถก็คว่ำตุยซีนนี้แอบน่ากลัวนิดๆนะตอนนี้บุปผาคือเจ็บปวดทรมานกับกรรมที่ตัวเองก่อทุกคืนตกเลือดปวดท้องน้ำแดงไหลนองพื้นเลยเสียงกรีดร้องดังสนั่นไปทั่วอพาร์ตเมนต์ทุกคนได้ยินทุกวันและเธอก็จะทุบประตูห้องน้ำด้วยความเจ็บปวดอารมณ์เหมือนหาคนช่วยและไอเสียงทุบประตูเนี่ยมันจะไปดังอยู่ที่ห้องน้ำของทุกห้องในตึกเลยเป็นแบบนี้เป็นใครก็อยู่ไม่ได้พากันย้ายออกหมดแล้ววันหนึ่งมีบาทหลวงเข้ามาบอกได้ยินว่าที่นี่มีผีอาสาจะมาไล่ให้แต่แน่นอนว่าสู้ผีบุปผาไม่ได้คือซีนนี้คงใส่มาเพื่อล้อที่เอ็กโซซิสนั่นแหละเจก็เครียดเลยเอา
ไงดีวะจู่ๆเพิ่งนึกออกว่ารู้จักกับหมอผีฝั่งเขมรนี่หว่าแล้วก็โทรไปและหนังก็ทำให้เราได้เห็นนะครับว่าเอกเนี่ยกลับมาไทยแล้วมาซื้อโจ๊กที่ร้านหน้าปากซอยจะเอาไปฝากบุปผาขึ้นมาก็บอกว่าพี่โดนพ่อบังคับไปอังกฤษพี่ไม่อยากกลับไปแล้วพี่จะอยู่ที่นี่กับบุปผาพี่ไม่แคร์พ่อพี่ละและนางก็มากอดมาง้อบอกว่าจะไม่ทิ้งบุปผาไปไหนอีกแล้วคือไม่รู้ไงว่าตายแล้วบุปผาก็ไม่ได้พูดอะไรแค่เอื้อมมือไปจับก็สื่อว่าเป็นการตอบรับเช้ามาเอกก็ไม่เจอแล้วอีกคนนึงไปไหนวะและที่ร้านตัดผมของลินดาเนี่ยเอกก็มาใช้บริการฝ้ายก็ถามว่าอยู่ห้องไหนเหรอเอกบอกว่า609แหมเข้าใจอำนะรู้ใช่ไหมห้องนั้นนะผีดุและเจก็เสริมต่อเป็นผีผู้หญิงด้วยนะได้ข่าวมาว่านางตกเลือดตายคงไปทำแท้งมาแน่ๆและอภิมหาเฮี้ยนมากมันหลอกกระจุยกระจายทุกวันร้องหอยหวนทุกคืนเอกกลับห้องมาก็มาคุยกับบุปผาว่าไปร้านทำผมมาเนี่ยเขาบอกห้องนี้มีผีคือไม่เชื่อนั่นแหละบุปผาก็บอกอันนี้เสื้อค่ะบุปผาซื้อมาให้เปลี่ยนแล้วก็บอกต่อว่าเดี๋ยวลงไปซื้อของแป๊บนึงนะคะช็อตนี้แอบหลอนเหมือนกันนะเอกเหมือนคิดอะไรอยู่ในขณะที่อีกคนชะโงกออกมามองและค่อยๆหายไปคือนางก็ลงไปหลอกเจ๊แหละแล้วก็บอกว่าอย่ามายุ่งเรื่องของกูวันต่อมาก็ย้ายออกเลยไม่อยู่แล้วเอกเนี่ยนอนอยู่ในห้องตื่นมาเจอบุปผาอยู่ข้างๆเกิดอารมณ์พยายามจะมีอะไรด้วยแต่เธอไม่ยอมถามว่าพี่เอกจะอยู่กับหนูได้ไหมถ้าเราไม่ได้มีอะไรกันเอกก็บอกได้สิแต่ตัวในเดินออกไปแล้วบอกจะลงไปซื้อโจ๊กก็เกิดเป็นซีนในตำนานอาหมวยลูกเจ้าของร้านโจ๊กนั่นแหละพาไปมีอะไรกันในโรงหนังเก่าเอกพอกลับขึ้นมาก็เจอบุปผานั่งอยู่ที่โต๊ะนางก็ถามว่าไหนราคาโจ๊กอ๋อพอดีร้านโจ๊กมันปิดอ่ะเธอก็เลยจัดการลงมาซื้อด้วยตัวเองโจ๊กถุงไม่ไข่ไม่ผักปรากฏว่าขึ้นมาเอกโดนจับมัดไว้กับเตียงบุปผาถอดกางเกงบอกว่าชอบอะไรร้อนๆไม่ใช่เหรอคะจัดการลาดเลยโจ๊กร้อนๆบุปผาเนี่ยเริ่มทรมานเอาเลื่อยมาเลื่อยขาวันต่อมาอาหมวยขึ้นมาที่ห้องมาหาเอกเพราะว่าไม่เจอหน้าหลายวันแล้วเปิดเข้ามาก็มาเจอนอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่ขาขาด2ข้างเลยและเธอก็โดนผีบุปผาสิงนั่งเลื่อยขาตัวเองตอนนั้นเองหมอผีจากเขมรที่เจสี่ติดต่อมาถึงพอดีก็เข้ามาจัดการเลยอันนี้ของจริงเอาอยู่เอาศพบุปผาออกมาได้เอายันแปะสะกดไว้พากันนั่งท้ายรถกระบะออกไปเพื่อที่จะไปเผาที่วัดแต่ขับไปปรากฏลมพัดแรงพัดยันปลิวและสุดท้ายก็ไม่รอดตอนนั้นเนี่ยหมวยอยู่ที่อพาร์ตเมนต์ในห้องทำงานเจสี่กับสิ่งที่เชื่อว่าเป็นร่างของเอกที่ถูกคลุมด้วยผ้าแดงปลุกเท่าไหร่ก็ปลุกไม่ตื่นดูกระเป๋าตังค์ก็ไปเจอเบอร์ของพ่อก็เลยโทรไปบอกว่าหนูอยู่กับพี่เอกเขาไม่สบายมากคุณพ่อให้คนมารับพี่เอกได้ไหมพ่อก็บอกว่านี่หนูเอกลูกผมเนี่ยเขาตายไปเป็นเดือนแล้วก็วางสายไปได้ยินงั้นก็อิบอายแอลเดินไปเปิดผ้าคลุมดูก็คือผีนั่นแหละเอกที่เราเห็นตั้งแต่ฉากที่มาอพาร์ตเมนต์น่ะคือผีนั่นเองและหนังก็ปิดจบด้วยการที่เอกมาง้อผีบุปผาบอกว่าพี่ขอโทษและทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจกันตอนนี้ออสการ์อพาร์ตเมนต์กลายเป็นตึกร้างส่วนหมวยนั้นเสียสติก็เป็นอันจบบุปผาราตรีสิ่งแรกที่เราเห็นได้ชัดนะครับนอกจากความคอมเมดี้เฮอร์เรอร์ของมันคือการเสร็จสีเรื่องต่างๆไม่ว่าจะขนบหนังผีปัญหาสังคมเราลองมาไล่ไปทีละอย่างมาดูซีนแรกซีนที่มีผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่งมาซื้อขนมกับเดฟแล้วก็บอกประมาณว่าทำไมร้านนี้ถึงมีแต่ขนมไร้สาระขายขนมที่มันมีประโยชน์เนี่ยไม่รู้จักเอามาขายซะบ้างก็เพราะกินแต่ของไร้สาระถึงได้โง่แบบนี้แล้วพี่ผู้หญิงก็เสริมว่าอย่าว่าแต่ของกินเลยดูหนังก็ชอบดูแต่หนังวิ่งหนีผีเป็นยาอ่อนและหนังฉลาดที่พี่เขียนน่ะไอ้พวกโง่ๆก็ไม่ยอมดูกันเดฟก็ด่าให้ไอ้เอี้ยเดอก็เดินมาเสริมไล่ออกจากร้านไปหลายคนอาจจะสงสัยนะว่าสื่อถึงอะไรคือเท่าที่รู้เนี่ยช่วงนั้นมันจะมีพี่คนหนึ่งในวงการนี่แหละเป็นนักเขียนทั้งนิยายเรื่องสั้นแล้วก็บทหนังก็เกิดการวิจารณ์งานของพี่ต้อมเข้าพี่ภูมิกับเนี่ยและอาจจะไปสะกิดต่อมอะไรเข้าแหละเขาก็เลยใส่ฉากนี้มาซึ่งผมเองเนี่ยยังไม่เห็นการสัมภาษณ์ของพี่ต้อมเนาะที่ออกมายอมรับว่าเป็นการสื่อถึงอีกคนจริงๆแต่ด้วยซีนด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นมันค่อนข้างชัดและหลายคนที่ได้ดูก็บอกไปในทางเดียวกันก็ประมาณนั้นผมขอไม่เอ่ยชื่อคู่กรณีแล้วกันทุกคนลองไปหากันดูทีนี้ซีนไล่ผีต่างๆอันนี้ชัดว่าเป็นการเสดสีพวกร่างทรงจอมปลอมที่หากินบนความเชื่อคนอื่นโดยเฉพาะเจ้าพ่อต้นเรื่องเนี่ยแล้วมันจะมีฉากที่เจสซี่ไปหาจานของแมวปรากฏว่าโดนเรียกไป100,000และแกก็บ่นบอกว่านี่มันปล้นกันชัดๆก็เหมือนที่ผมพูดแล้วเนาะมองในมุมกลับกันเจสซี่เนี่ยก็เหมือนไปปล้นคนอื่นมานั่นแหละโดยการใช้ความเชื่อความทุกข์ของผู้คนมาเป็นเครื่องมืออันซีนนี้บาทหลวงก็ชัดๆว่าไปล้อThe Exorcistและช่วงที่เอกกลับมาหาบุปผาที่ห้องเนี่ยผมมองว่ามันแอบคล้ายตำนานนางนาคเหมือนกันนะพอลินดาร้านนำผมเนี่ยบอกว่าห้องนั้นมีผีแต่เอกไม่เชื่อแทบไม่เอกใจอะไรสักนิดเลยซึ่งตอนจบก็หักว่าเขาเองก็ตายไปแล้วเหมือนกันเมื่อหลายเดือนก่อนแล้วมันก็มีซีนหนึ่งที่เดออ่านหนังสือพิมพ์พ่อข่มขืนลูกนานนับ10 ปีโดยมีแม่รู้เห็นเป็นใจและยำจริงๆ
อันนี้วัยรุ่นช้ำรักยิงตัวตายหลังจากสังหารโหดแฟนสาวและแกก็บอกไอเฮียเอ้ยเนี่ยละเมืองพุทธซึ่งปัจจุบันผมก็มองว่ามันก็ยังเป็นประโยคที่สามารถใช้ได้อยู่ในสังคมบ้านเราอย่างเรื่องตำรวจนี่ก็เหมือนกันผมรู้สึกว่ามันแอบเสียดสีเบาๆจริงๆก็ไม่เบาหรอกตำรวจพากันหนีป่าราบเจสี่โทรไปให้ช่วยพอมีศพอยู่บนห้องไงก็ไม่มีใครมาบอกว่ากลัวผีจนเวลาผ่านไปไม่รู้กี่วันกี่เดือนศพบุปผาแทบจะเน่าหมดแล้วคือช่วยอะไรไม่ได้เลยจนประชาชนอย่างเจสี่เนี่ยต้องหันไปพึ่งความเชื่อแล้วก็ไสยศาสตร์แทนคนอื่นในอพาร์ตเมนต์ก็ทำอะไรไม่ได้พากันย้ายหนีปัญหากันหมดมาคุยกันประเด็นแรกหนังสะท้อนชัดคือความเป็นเมืองแล้วก็วิถีชีวิตแบบเมืองคำว่าเมืองในแง่ sociology เนี่ยมันมีหลายมิติให้พูดถึงมากและส่วนตัวผมไม่ได้เรียนด้านนี้เนาะแต่แอบตกใจว่ามันสามารถมองได้มากมายขนาดนั้นเลยเหรอคือมันมีแขนงหนึ่งของสังคมวิทยาคือ urban sociology ที่เขาจะศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสังคมแล้วก็โครงสร้างทางสังคมในเมืองโดยเฉพาะเลยศึกษาเรื่องกระบวนการกลายเป็นเมืองด้วยซึ่งมันไปเกี่ยวพันในแง่ประวัติศาสตร์อีกแล้วเขาก็จะมีแบ่งเนาะเป็นชุมชนแออัดชุมชนเมืองชุมชนชานเมืองอันนี้พูดคร่าวๆและสิ่งหนึ่งที่ผมว่าทุกคนน่าจะพอสัมผัสกันได้กับวิถีความเป็นเมืองคือสิ่งที่เรียกว่า social atomization มันคือทฤษฎีแนวคิดหนึ่งในแง่สังคมวิทยาที่ว่าด้วยการที่สังคมเมืองจะประกอบไปด้วยกลุ่มปัจเจกบุคคลที่ยึดผลประโยชน์ส่วนตนและพึ่งพาตัวเองเป็นหลักคือใช้ชีวิตแยกกันเหมือนอะตอมพูดง่ายๆก็ต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกันแบบลึกซึ้งเหมือนตามชนบทและส่วนตัวผมรู้สึกว่าปัจจุบันสังคมบ้านเราแม้จะในเมืองมันมีความอะไรแบบนี้น้อยลงกว่าเมื่อสัก10 ปีก่อนอันนี้ที่เจอมากับตัวแต่มันก็ขึ้นอยู่กับชุมชนที่เราอยู่ด้วยแหละและในแง่ของจิตวิทยาแล้วไอ้ความเป็นเมืองเนี่ยมันมักจะเต็มไปด้วยความอินเทนส์ตึงเครียดแล้วก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานของเศรษฐกิจและในด้านความสัมพันธ์สมมุติตัวเรามาจากต่างจังหวัดเนาะไม่รู้จักใครเลยมาอยู่ในออสการ์อพาร์ตเมนต์ทุกคนไม่มีใครสุงสิงกันด้วยวิถีความเป็นเมืองถูกขับเคลื่อนด้วยเศรษฐกิจแค่ทำงานกลับห้องมาก็เหนื่อยแล้วยิ่งถ้าเราไม่มีเพื่อนแบบบุปผาเนี่ยผมว่ามันคงรู้สึกโดดเดี่ยวน่าดูสิ่งเหล่านี้ความเป็นเมืองเหล่านี้มันก็อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจถ้าเราจัดการกับความรู้สึกต่างๆไม่ได้อย่างเหมาะสมใช้coping mechanism ที่ไม่เหมาะสมมันก็จะพัฒนาต่อไปเป็นความรู้สึกเศร้าอารมณ์เศร้าแล้วก็กลายมาเป็น depression โรคซึมเศร้าได้พูดถึงคนส่วนใหญ่อย่างน้อยๆก็คงมีพ่อแม่มีครอบครัวมีพี่น้องแต่แกลองมองไปที่บุปผาครอบครัวมีนะแต่คุยไม่ได้พอครอบครัวเนี่ยมันเหมือนเป็นปมเป็นหนามที่แทงใจเธอมาตลอดเป็นสิ่งที่รีมายให้นึกถึงบาดแผลทางใจที่มันก่อเกิดมาตั้งแต่เด็กและจุดจบของบุปผาเนี่ยสื่อได้ชัดมากถึงคำว่า social atomization จากคำของตำรวจเนาะที่ได้รับการยืนยันมาจากแพทย์นิติเวชบอกว่าบุปผาเนี่ยเสียชีวิตมาเกือบเดือนแล้วคำถามคือระหว่างเกือบเดือนนึงที่ผ่านมาไม่มีใครในตึกได้กลิ่นอะไรแปลกๆเลยเหรอกลิ่นมนุษย์มันแรงมากนะอย่างที่บอกในความเป็นจริงเกือบเดือนมันจะผ่านช่วงที่ทุกอย่างบวมสุดๆมาแล้วและอีช่วงนั้นนะของเหลวในร่างกายมันจะไหลออกมาจนค่อยๆแห้งลงบอกได้เลยว่ากลิ่นแบบอึบแน่นอนแต่คนในอพาร์ตเมนต์ไม่มีใครคิดจะมาหาต้นตอหรือสนใจสิ่งที่อยู่ในห้อง609เลยก็ตามทฤษฎียิ่งชุมชนที่ไม่มีกิจกรรมหรือไม่มีใครปฏิสัมพันธ์กับใครพอเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่มันไม่ใช่ปัญหาที่ส่งผลกระทบมาถึงตัวเองโดยตรงก็จะไม่เข้าไปยุ่งและการพบศพบุปผาก็เป็นเพราะว่าเธอค้างค่าเจ้าเจสี่อย่างที่ผมบอกถ้าผีบุปผาลงไปจ่ายค่าเช่าตรงเจสี่ก็จะไม่มาตามเพราะก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรก็จะไม่มีใครรู้ว่าเธอตายไปแล้วแม้จะได้กลิ่นอะไรแปลกๆในห้อง609ก็ตามจุดนี้ก็คือการตอกย้ำถึง social atomization นะครับในแง่ที่ว่าผลประโยชน์สำคัญกว่าคุณค่าของชีวิตและในความเป็นจริงมันอาจจะมีปัจจัยอื่นๆเนาะอีกเยอะแยะมากมายนอกเหนือจากเรื่อง social atomization ที่ไปบดบังการพบศพของบุปผาผมลองไปดูข่าวในไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะหลักวันที่แบบเสียแล้วไม่มีใครรู้หลักเดือนก็มีแต่น้อยซึ่งจุดร่วมที่มันฉุกคิดให้คนพบศพก็คือความสัมพันธ์นี่แหละแล้วก็เรื่องกลิ่นที่เฉพาะตัวมากๆในญี่ปุ่นมันจะมีคำหนึ่งคือโคโดคุชิแปลว่าการตายอย่างโดดเดี่ยวข้อมูลเมื่อปี 2024 บอกว่ามีผู้เสียชีวิตที่ตายอยู่ในบ้านพักหรืออพาร์ตเมนต์เพียงลำพังกว่า 40,000 คนและ 70% ใน 40,000 คนนี้เป็นผู้สูงอายุถือเป็นปัญหาหนึ่งในบ้านเขาเลยทุกคนน่าจะเคยเห็นภาพแหละที่แบบบางเคสนานถึงขั้นที่บอดี้ร่างกายมันแห้งติดไปกับพื้นเอาร่างออกไปแล้วยังมีรอยติดอยู่แบบนั้นเลยมันจะมีคำหนึ่งคือ human remain เนี่ยแปลตรงๆว่าซากศพได้หรือจะแปลว่าสิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็ได้เติม human เข้าไปก็คือซากศพของมนุษย์หรือสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ของมนุษย์ในมุมการขนส่งทางอากาศเนี่ยเขาจะแปะป้ายไว้เลยว่า human remain เป็นอันรู้กันว่านี่คือศพแล้วก็เก็บเข้าใต้เครื่องในแง่นิติวิทยาศาสตร์เขาก็จะหมายรวมถึงอะไรก็ตามที่ยังเหลืออยู่เช่นชิ้นส่วนศพหรือกระดูกเป็นต้นและส่วนตัวผมชอบคำนี้เนาะพอนอกจากการสื่อที่เป็นรูปธรรมของร่างไร้วิญญาณแล้วมันก็สื่อได้ถึงภาพสะท้อนของ
บางสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ของคนคนนั้นบุปผานี่ไม่ใช่แค่คราบแต่ยังอยู่ทั้งล่างและมันสะท้อนความโดดเดี่ยวไร้การเหลี่ยวแลบางอย่างของเธอแม้กระทั่งจากคนในครอบครัวก็สะท้อนปัญหาที่เธอต้องเผชิญเนาะจากร่องรอยการตกเลือดจากการทำแท้งเถื่อนแล้วมันก็สะท้อนความเจ็บปวดของบุปผาได้น่าเศร้ามากๆแม้แต่ตอนที่ตายไปแล้วทุกคนก็ทำเหมือนร่างนี้เป็นมลพิษเป็นปัญหาที่ต้องกำจัดทิ้งโดยไม่มีการสืบสาวราวเรื่องถึงต้นสายปลายเหตุอะไรเลยทีนี้มาถึงประเด็นที่ตัวละครได้กระทำตอนต้นเรื่องคือการสะกดรอยคำว่า stalking เนี่ยมันคือพฤติกรรมการติดตามสอดส่องหรือพยายามเข้าใกล้อีกคนโดยไม่ได้รับการยินยอมทั้งในชีวิตจริงแล้วก็โลกออนไลน์ตาเอกเนี่ยชัดๆเลยตามบุปผามา1 เดือนละยืนมองในห้องสมุดตามไปสวนตามไปที่พักขึ้นลิฟต์ตัวเดียวกันพยายามพูดด้วยพยายามเข้าใกล้โดยที่บุปผาไม่ได้ยินยอมสืบข้อมูลประวัติรู้ยันชื่อนามสกุลจริงเรียนคณะอะไรมีเพื่อนไหมอยู่ห้องไหนชั้นไหนทำอะไรตอนกี่โมงบ้างแต่บุปผาก็ไม่แพ้กันสืบรู้ยันพ่อแม่ครอบครัวชื่อเสียงเรียงนามยันข้อมูลส่วนตัวมีแฟนอยู่ที่อังกฤษรู้อีกว่ามีกิ๊กคือถ้าเอานิยามมาจับเนี่ยทั้งเอกทั้งบุปผาเข้าได้กับ stalking เลยถ้าเป็นคนเราจะใช้ stalker เนาะไม่ว่าจะอดีตหรือปัจจุบันมันก็มักจะถูกโรแมนติไซซ์ถูกทำให้คิดว่าเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องดีเรื่องรักๆใคร่ๆซึ่งตอนนี้ผมมองว่าสังคมตระหนักมากขึ้นและอาจจะมีบางคนที่สงสัยว่าพฤติกรรมเหล่านี้ของตัวละครเอกแล้วก็บุปผาในหนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นการโรแมนติไซซ์การสะกดรอยตามพวกนี้หรือเปล่าส่วนตัวผมมองว่าไม่ใช่เพราะตอนผมดูเนี่ยความรู้สึกที่ได้รับมันไม่ได้รู้สึกเฮ้ยน่ารักว่ะเฮ้ยโรแมนติกว่ะคือไม่ได้รู้สึกอะไรแบบนั้นเลยยิ่งตอนที่รู้ว่าบุปผาเองก็สืบเอกคือมันรู้สึกแบบกระอักกระอ่วนเดาทางเดาความคิดตัวละครไม่ได้ผมมองว่ามันเป็นส่วนเสริมที่ดีในแง่ของหนังสยองขวัญ นะในแง่ความแปลกๆของคาแรคเตอร์ในหนังแต่แอบสงสัยเหมือนกันว่าถ้าเราดูผ่านเลนในยุคสมัยนั้นในยุคสมัยที่หนังออกใหม่ๆคนดูเขารู้สึกไหมว่ามันโรแมนติกอันนี้อยากถามทุกคนที่ได้ดูแล้วก็จำความรู้สึกนั้นได้แล้วกันเพราะผมเองเนี่ยผมจำไม่ได้ตอนนั้นเด็กมากทีนี้เรามาดูประเภทกันนิดนึงตามหลักจิตวิทยาเขาจะแบ่งไว้5แบบซึ่งก็เป็น5อย่างที่ต้องได้รับการรักษาแหละอันแรกคือ rejected stalker เป็นพวกที่สะกดรอยตามเพราะว่าถูกอีกคนนึงปฏิเสธหรือว่า relationship สิ้นสุดลงส่วนใหญ่กลุ่มนี้มักจะเป็นคนที่ low self esteem คือมีความภูมิใจเห็นคุณค่าในตัวเองที่ต่ำมากๆพวกนี้เขาจะพยายามสะกดรอยเหยื่อเพื่อขอคืนดีหรือว่าทำให้เหยื่อรู้สึกกลัวให้เหยื่อได้รับรู้ถึงอำนาจของตัวเองรวมไปถึงให้ตัวเองเนี่ยได้รับรู้ว่าฉันก็มีอำนาจนะแบบที่2 intimacy seekingแบบนี้จะเป็นกลุ่มที่ตามเพราะความหลงไหลจะมีความเชื่อว่าการได้เข้าใกล้อีกฝ่ายเนี่ยจะได้รับความรักตอบกลับมาอันนี้มักจะเกิดกับศิลปินคนที่มีชื่อเสียงอันที่3 incompetent เป็นประเภทที่มีปัญหาเรื่องการสร้างความสัมพันธ์กับผู้อื่นปรับตัวเข้ากับคนอื่นไม่ได้ก็เลยสะกดรอยเลยพอตามไปปุ๊บพยายามเข้าหาแล้วถ้าถูกปฏิเสธเขาจะออกห่างแล้วก็หาเหยื่อใหม่ต่อมาจะเป็นแบบที่ตามเพราะว่าความแค้นเป็นหลักเป้าหมายคือการเอาคืนทำให้เหยื่อกลัวรู้สึกไม่ปลอดภัยปั่นประสาทต่างๆนานาและแบบสุดท้าย predatory เป็นแบบที่ตามเพราะแรงขับทางเพศทำเพื่อสนองความต้องการทางเพศตัวเองกับเอกเนี่ยดูจะไม่ใช่สตอกเกอร์ที่มีแรงจูงใจในเชิงจิตวิทยาพวกนี้สักเท่าไหร่คือเขามีแรงจูงใจอย่างอื่นด้วยเรื่องที่พนันไว้กับเพื่อนหรือว่าแนวคิดบางอย่างในสังคมก็เลยตามตื้อตามจีบบุปผาแต่เธอไม่ยอมคุยด้วยเขาเลยใช้วิธีที่สืบหาข้อมูลมันไม่ได้เกิดจากความรักที่ล้นจนคุมไม่ได้หรืออาการทางจิตที่หลงไหลข้างใครแต่ทำไปเพื่อหวังผลประโยชน์บางอย่างซึ่งก็ถือเป็นวิธีที่ไม่เหมาะสมอยู่ดีและก็แอบน่ากลัวด้วยไม่แอบน่ากลัวเลยรู้กิจวัตรหมดพยายามแทรกตัวเข้ามาเนียนๆเอายกมาให้อีกไหนจะต้นไม้พร้อมโน้ตคือพยายามทำให้เป็นมุมมองของพรหมลิขิตเป็นความโรแมนติกและถ้าบุปผาเป็นคนอ่อนต่อโลกกว่าที่เป็นอยู่เนี่ยเรื่องทั้งหมดคงเกิดขึ้นแบบไม่ต้องผ่านมาเป็นเดือนขนาดนี้และในมุมหลักสิทธิมนุษยชนล่ะมันจะมีอันนึงคือสิทธิในความเป็นอยู่ส่วนตัวเป็นแนวคิดรากฐานเลยของสิทธิในอันที่จะไม่ถูกรบกวนสิทธิในการที่เราจะได้อยู่ตามลำพังโดยปราศจากการแทรกแซงของบุคคลอื่นซึ่งตามหลักแล้วสิทธิเหล่านี้เป็นสิทธิพื้นฐานของมนุษย์และติดตัวทุกคนมาตั้งแต่เกิดทีนี้ในมุมกฎหมายในไทยตอนนี้ไม่ได้มีมาตราโดยตรงแต่มันจะไปเข้า397ในประมวลกฎหมายอาญาแทนผู้ใดกระทำด้วยประการใดๆต่อผู้อื่นอันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 5,000 บาทผมรู้สึกว่าโทษเบามากอันนี้ถ้าแค่สะกดรอยเนาะไม่ได้แบบทำร้ายร่างกายหรือกระทำการอื่นแต่ถ้าเป็นไซเบอร์สตอกกิ้งทางออนไลน์เนี่ยนอกจากมาตรานี้ก็ต้องไปดูพรบคอมด้วยแล้วก็อัปเดตล่าสุดบทลงโทษกรณีคุกคามทางเพศที่มีผลบังคับใช้เมื่อ30 ธันวาคม 68ที่ผ่านมาอันนี้เขาจะหมายรวมถึงสตอกกิ้งด้วยแล้วก็มีการศึกษาด้วยว่าในเชิงสังคมวิทยาสตอกเกอร์สตอกกิ้งเนี่ยมันจะไปเกี่ยวเนื่องกับความเป็นเมืองที่
ที่ผมพูดก่อนหน้านี้คือในที่ที่มีวิถีความเป็นเมืองสูงเขาพบว่ามันมีความเกี่ยวข้องที่ต้องเผชิญหน้ากับเหล่าสตอกเกอร์มากขึ้นเพราะความหนาแน่นของ population ค่อนข้างเยอะพูดง่ายๆคือคนอยู่เยอะแหละมีคนหลากหลายแบบมาอยู่รวมกันบวกกับความ social automation ส่วนใหญ่อยู่กันแบบไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันลึกซึ้งหรือว่ายั่งยืนก็อาจเจอหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่เกี่ยวกับสตอกเกอร์ได้อีกแนวคิดหนึ่งเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ในความเป็นเมืองเนี่ยคนมักจะไม่ค่อยได้สนใจอะไรใครไม่เหมือนตามชนบทที่แบบคนแปลกหน้าแปลกตาเข้ามาในหมู่บ้านคนในชุมชนก็จะมองกันละแล้วเขาก็จะมีหน่วยสอดแนมเป็นป้ายายๆคอยเฝ้าระวังก็จะเกิดการป้องกันตัวของคนในสังคมขึ้นเพราะฉะนั้นตามสังคมชนบทก็อาจจะเจอปัญหานี้ได้น้อยกว่าสังคมเมืองมาถึงอีกประเด็นที่ทุกคนน่าจะพอมองออกกันคือการสะท้อนแนวคิดปิตาธิปไตยคืออะไรคะนักเรียนอันนี้ฉันพูดไปหลายคลิปมากมันคือแนวคิดชายเป็นใหญ่ก็เป็นแนวคิดที่ผู้ชายมีอำนาจเหนือผู้หญิงแล้วก็เกิดการกดขี่กันเนาะไม่ว่าจะระดับสังคมระดับครอบครัวหรือความสัมพันธ์ของคนสองคนแล้วก็จะมีเรื่องความรุนแรงนู่นนี่นั่นเข้ามาเกี่ยวเอกกับเพื่อนเนี่ยสะท้อนชัดมองบุปผาเป็นเหมือนวัตถุเป็นเกมนึงที่พนันกันให้รางวัลกันด้วยเหล้าแค่ขวดเดียวตอนเอกเล่าความจริงให้ฟังบนดาดฟ้าบุปผานึงก็ถามเลยว่าแค่เล่าเพียงขวดเดียวเองเหรอคะเป็นเราคงอารมณ์แบบนี่ฉันมีค่าแค่นั้นเองเหรออะไรเงี้ยและสำหรับเอกผมมองว่าแนวคิดปิตาธิปไตยของเขามันน่าจะไม่ได้เข้มข้นอะไรมากเพราะเขาเองก็รู้สึกผิดเหมือนกันจากสิ่งที่ได้ทำลงไปพอหลังจากเหตุการณ์ที่มีอะไรกับบุปผาได้และชนะพนันเขาก็ตีตัวออกห่างหลบหน้าและไปเรียนต่อที่อังกฤษซึ่งหนังได้บอกเรานะครับว่ามีการใช้สารเสพติดถึงขนาดโอเวอร์โดสเข้าโรงพยาบาลและเกินครึ่งแทบจะร้อยทั้งร้อยของคนที่เสพยาเนี่ยล้วนมีปมบางอย่างในใจทั้งสิ้นซึ่งเรื่องของบุปผานั้นถึงเราจะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องหลักไหมแต่แน่นอนว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่เขารู้สึกผิดมากและเป็นปมหนึ่งจนทำให้เขาหันไปใช้ยาเพื่อหนีความเจ็บปวดในเมื่อรู้ทั้งรู้ว่าที่ทำไปมันผิดและตัวเองก็รู้สึกผิดขนาดนั้นทำไมยังทำมันจะมีทฤษฎีหนึ่งคือลำดับขั้นความต้องการของมนุษย์ที่บอกว่าคนเราเนี่ยจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้รับการเติมเต็มความต้องการเหล่านั้นเป็นขั้นๆไปตามนี้ unphysiological need กับ safety เอกมีอยู่แล้วมีแบบเกินด้วยเพราะว่าบ้านรวยฐานะมั่นคงขั้นที่3เป็นความต้องการความรักความเป็นเจ้าของไม่ว่าจะจากเพื่อนครอบครัวคนรักคนในสังคมกับเพื่อนเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่ได้รับการยอมรับมากเท่าที่ควรกับพ่อดูทรงก็ไม่ได้เข้าใจอะไรกันมากมีแค่จากแม่ที่ดูจะรักลูกมากกว่าเพราะฉะนั้นเพื่อให้ได้การยอมรับทางสังคมที่มากขึ้นเพื่อเป็นการตอบสนอง love and belonging รวมไปถึงขั้นที่4คือ esteem หรือความเคารพนับถือจากคนรอบข้างทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันเก่งฉันดีฉันมีคุณค่าไม่ได้อ่อนแอต่ำต้อยเลยเขาก็เลยยอมทำในสิ่งที่เพื่อนพนันกันเอาไว้เพื่อตอบสนองนิดลำดับถัดมาพวกนี้นั่นเองแล้วก็เพื่อที่จะได้ไต่เต้าไปยังจุดสูงสุดของ human need ที่ทุกคนอยากจะมีกันคือขั้นที่5เป็นความสมบูรณ์ในทุกด้านของชีวิตก็เป็นโมทีฟหนึ่งในแง่จิตวิทยานะครับที่พอจะเอามาอธิบายได้แล้วมันก็จะมีอีกแนวคิดหนึ่งที่เรียกว่า toxic masculinity มันคือแนวคิดที่ยังคงยึดถือเรื่องปิตาธิปไตยนี่แหละจนก่อให้เกิดปัญหาสังคมหรือแม้กระทั่งเกิดปัญหากับตัวเองสังคมที่เอกอยู่กลุ่มเพื่อนเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวข้องกับแนวคิดนี้ส่งผลให้เอกต้องคล้อยตามเพื่อให้ได้รับการยอมรับถึงแม้ว่าตัวเองจะไม่ได้มีความเข้มข้นในความเชื่อนี้มากจนทำให้เกิดปัญหากับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อบุปผาและสิ่งที่เกิดขึ้นมันก็ได้กระทบออกไปเป็นวงกว้างระดับสังคมคือการหลอกหลอนของผีสาวจนคนในอพาร์ตเมนต์อยู่ไม่ได้กระทบปากท้องของผู้ที่เกี่ยวข้องนอกจากเอกแล้วพ่อของบุปผาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวแปรที่ส่งผลเช่นกันอย่างที่บอกกระทบสังคมแล้วตัวเองก็กระทบเพราะเขาทนรับความกดดันจากการกระทำต่างๆไม่ได้ความกดดันที่มันเกิดจากแนวคิดนี้ของกลุ่มเพื่อนของพ่อตัวเองอีกจนเกิดปมบางอย่างในใจรวมไปถึงความรู้สึกผิดแล้วก็หันไปเสพยาจบชีวิตลงอีกมุมหนึ่งคือผมคิดว่าเราไม่ควรเหมารวมคือไม่ใช่เห็นว่าเป็นเพศชายเป็นสเตรทไม่ได้เป็น LGTV ก็แปะป้ายไปแล้วว่า toxic masculinity สิ่งเหล่านี้มันต้องดูที่ตัวบุคคลด้วยเนาะแล้วมันก็จะมีอีกแนวคิดที่ชัดเจนเหลือเกินคือ sex object มองเพศหญิงเป็นเสมือนวัตถุทางเพศเป็นฝ่ายที่ต้องสนองความต้องการของเพศชายกับบุปผาเนี่ยผมมองว่าแต่เอกก็คงมีความรักความหวังดีอยู่แหละแต่ในขณะเดียวกันเขาก็มองบุปผาเป็น sex object มองผู้หญิงทุกคนมากกว่าไม่ว่าจะก่อนเจอบุปผาหรือแม้แต่ตอนที่เป็นผีแล้วเนี่ยบุปผาไม่ยอมมีอะไรด้วยก็เลยลงไปซื้อโจ๊กนอกจากเอกแล้วไอ้ภาพสะท้อนแนวคิดพวกนี้ก็คือพ่อของบุปผาอันนี้มีทั้งปิดตามีทั้ง sex object เพิ่มมาด้วย domestic violence
ความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็เปโดฟิเลียคือใคร่เด็กด้วยเราจะเห็นภาพแฟลชแบ็กของบุปผานะครับตอนที่อยู่ในม่านรูดว่าเธอโดนล่วงละเมิดมาตั้งแต่เด็กจริงๆมันจะมีไครทีเรียกะเกณฑ์อะไรอีกเนาะแต่อันนี้ผมมองคร่าวๆในแง่โลกทางจิตเวชทีนี้ถึงบุปผาจะตายกลายเป็นผีแต่การกดขี่จากเพศชายเนี่ยยังไม่จบจะสังเกตนะครับว่าหมอผีทุกคนที่มาปราบเป็นผู้ชายหมดเลยเริ่มตั้งแต่เจ้าพ่อเฮงเจียอาจารย์ของแมวบาทหลวง2คนนี้แล้วก็หมอผีเขมรตอนจบนั่นก็สามารถสื่อได้ถึงสิ่งนี้เช่นกันแต่ถ้าเราตัดเรื่องเพศออกมองในมุมของเหตุผลมันก็เป็นสิ่งที่เจสี่ต้องทำนั่นแหละต้องหาคนมาปราบเพราะตำรวจไม่ยอมมาเอาศพออกคือรัฐไม่ยอมยื่นมือเข้ามาช่วยก็อาจจะแอบจิกกัดการทำงานภาครัฐเบาๆหรือเปล่าพูดง่ายๆคือต้องทำทุกวิถีทางพอนี่คือแหล่งทำมาหากินหลักของเจ๊ไม่งั้นอดตายและการอาละวาดของผีบุปผาในออสการ์อพาร์ตเมนต์ผมมองว่าเป็นการตะโกนใส่หน้าสังคมที่กดขี่เธอมาตลอดชีวิตเป็นเสมือนการสู้กลับสังคมพวกนั้นสู้กลับอำนาจปิตาธิปไตยและอีกคนหนึ่งที่เป็นซิมโบลิกสื่อถึงตรงนี้ก็คือเจสซี่เป็นถึงผู้นำครอบครัวหัวหน้าครอบครัวมีช่องทางทำมาหากินพูดง่ายๆคือมีอำนาจเหนือสามีในทุกทางจะเห็นนะครับว่าผัวเจสซี่เนี่ยไม่กล้าขัดอะไรเธอเลยมาถึงความตายของบุปผาผมมองว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาสังคมคือการยุติการตั้งครรภ์ที่ผิดกฎหมายหรือที่เราเรียกกันว่าทำแท้งเถื่อนไอ้การเสียชีวิตจากการยุติการตั้งครรภ์ที่ผิดกฎหมายเนี่ยในหนังสยองขวัญค่อนข้างหยิบมาใช้กันเยอะและส่วนตัวนะคือไม่ว่าจะผ่านมากี่ปีโตมามากแค่ไหนอ่ะผมก็ยังรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่หดหู่อยู่ดีนอกจากในบุปผาราตรีแล้วสำหรับผมที่จำได้ติดตาก็คือฉากนี้ในรองของ2ที่ครอบครัวตะพากันเอาครูพนอมาทำพิธีแล้วก็จะมีอีกซีนในภาพยนตร์เรื่องอารมณ์ฐานฆาต2ที่ผมยังจำมันได้ขึ้นใจคือตัวละครไปทำเถื่อนมาและเกิดตกเลือดบนรถเมล์ระหว่างทางกลับบ้านหลักๆเวลาไปทำเถื่อนเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเสี่ยงติดเชื้อแล้วก็เสี่ยงตกเลือดซึ่งสามารถทำให้เสียชีวิตได้ในที่สุดเช่นมีเคสหนึ่งช็อกจากการติดเชื้อเพราะว่าไปทำเถื่อนมาปรากฏว่าหมอก็ตรวจไปคือมีเศษลกค้างอยู่เอาออกไม่หมดค้างอยู่ในมดลูกก็ต้องแก้ช็อกคูณมดลูกทรีตอินเฟคชันให้ยาอะไรกันไปสิ่งเหล่านี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงความน่ากลัวของการยุติการตั้งครรภ์ที่ผิดกฎหมายและไม่ได้มาตรฐานจัวมาแบบนี้แสดงว่าการทำแท้งที่ถูกกฎหมายเนี่ยก็มีนะสิใช่ครับในแง่การแพทย์สิ่งนี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งเอาจริงๆสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่จะมาเรียนพยาบาลผมจะมี mindset หนึ่งคือทำแท้งยังไงก็ผิดแต่วันนี้มันเปลี่ยนไปละซึ่งผมก็อยากจะเล่าให้ทุกคนฟังในแง่มุมเหล่านี้เอาอย่างแรกก่อนการทำแท้งเถื่อนเนี่ยความหมายมันคือการยุติการตั้งครรภ์โดยบุคคลหรือสถานที่ที่ไม่ได้รับอนุญาตและไม่ถูกต้องตามมาตรฐานทางการแพทย์นอกจากผิดกฎหมายแล้วแน่นอนกระทบร่างกายอย่างที่ผมบอกเสี่ยงติดเชื้อเสี่ยงตกเลือดแล้วก็เสียชีวิตพอเขาทำเสร็จเขาก็ปล่อยเราออกมาจะเป็นจะตายร้ายดียังไงไม่มีใครรู้ไหนจะเครื่องมือที่ใช้ไหนจะวิธีการทุกอย่างล้วนมีแต่ผลเสียทั้งสิ้นเราจะเห็นได้บ่อยตามหน้าข่าวสมัยก่อนนะครับว่าสถานที่พวกนี้ซ่อนอยู่ตามหลืบเนี่ยเยอะแค่ไหนผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยมันยังมีอยู่ไหมคือก็คิดว่ามีแหละแต่ไม่รู้ว่ามันน้อยลงหรือเปล่าณตอนนี้การยุติการตั้งครรภ์ที่ถูกกฎหมายตามสถานพยาบาลตามโรงพยาบาลเนี่ยมีแต่คนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงแล้วก็ยังไม่เข้าใจซึ่งกว่าครึ่งเหตุผลของการไปทำแท้งเถื่อนคือพวกเขาเหล่านั้นต้องเผชิญกับแรงกดดันทางสังคมที่มหาศาลทำให้ไม่กล้าเปิดเผยไม่กล้าบอกใครแม้แต่คนในครอบครัวในแง่การแพทย์ abortion มันจะมีหลายไทป์การแท้งเนี่ยแต่หลักๆคืออันที่เราเรียกว่า spontaneous กับ induced spontaneous คือการแท้งที่เกิดขึ้นเองจากความผิดปกติของร่างกายแม่ไม่ว่าจะภาวะแทรกซ้อนนู่นนั่นนี่ส่วน induced abortion คือการแท้งที่ถูกชักนำคือคนเราไปทำเนี่ยแหละมันก็จะมีที่ผิดกฎหมายกับถูกกฎหมาย unspontaneous กับ induced abortion ที่ทำโดยแพทย์ก็คือเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายสามารถทำได้ที่นี่ในหนังเนี่ยเราไม่รู้ว่าบุปผาไปทำเถื่อนโดยวิธีไหนทำยังไงส่วนตัวผมก็ไม่รู้นะว่าตามที่เถื่อนเนี่ยเขาทำกันยังไงแต่ตามหลักการแล้วทางการแพทย์มันจะแบ่งเป็น2อย่างหลักๆอย่างแรกคือการทำหัตถการส่วนใหญ่เขาก็จะใช้เครื่องมือเข้าไปขูดมดลูกอันคิวเลตเนี่ยมันจะเป็นเหมือนวงๆอย่างนี้และอีตรงปลายวงๆมันจะเป็นฟันเขาก็จะใช้ขูดโพรงมดลูกทำหัตถการแล้วอีกอย่างหนึ่งคือการใช้ยาก็จะมียาให้เลือกใช้มากมายโดยหลักแล้วยามันจะไปกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวและสุดท้ายน้องก็จะออกมาซึ่งการที่จะยุติการตั้งครรภ์สักเคสเนี่ยถือเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะมีหลายด้านที่ต้องพิจารณาหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผมอยากจะบอกไว้สำหรับใครก็ตามที่ตั้งครรภ์ไม่พร้อมแนะนำให้ไปปรึกษาสถานพยาบาลได้เลยไม่มีใครตัดสินคุณแน่นอนกลัวพ่อแม่ไม่กล้าบอกครอบครัวไม่อยากบอกใครหรืออะไรก็แล้วแต่ยังไงไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนเพื่อที่เราจะได้หาแนวทางร่วมกันเขาจะมีทีมให้คำปรึกษาเนาะทั้งในแง่สุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตสามารถคุยได้อย่างเปิดเผยแล้วก็เป็นธรรมผมย้ำไว้เลยว่าอย่าไปตามสถานพยาบาลหรือคลินิกเถื่อนเพราะมันอันตรายถึงชีวิตอย่างที่เล่าให้ฟังไปบุปผานี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งคือบางอย่างในชีวิตเราเนี่ยบางเรื่องเราอาจจะแฮนเดิลมันคนเดียวไม่ได้และผมก็ไม่อยากจะให้ไปปรึกษาผิดคน
ด้วยความเป็นห่วงมากๆอันนี้ไม่ได้สนับสนุนให้ไปยุติกันเยอะๆนะแต่เป็นการแนะนำแนวทางที่ถูกต้องปลอดภัยต่อชีวิตแล้วก็ถูกกฎหมายแต่ถ้าใครยังไม่สะดวกไปโรงพยาบาลเขาจะมีสายด่วนที่ให้คำปรึกษาเรื่องนี้1663โทรไปได้เลยแต่ถ้าใครไม่สะดวกพูดอีกแชทไปในเพจนี้ได้เพื่อขอคำปรึกษาด้วยความเป็นห่วงนะครับทีนี้แง่กฎหมายเนี่ยตามประมวลกฎหมายอาญามาตราที่เกี่ยวข้องมันจะมี301ถึง305ก็ขอสรุปมาสั้นๆการยุติการตั้งครรภ์โดยที่ไม่มีความผิดทางอาญามีอยู่3ก้อนแรก GA น้อยกว่า12วิคืออายุครรภ์น้อยกว่า12สัปดาห์สามารถยุติการตั้งครรภ์ได้ตามกฎหมายไม่ถือว่ามีความผิดก้อนที่2เป็นก้อนที่มีการแก้ไขเพิ่มเติมเขาก็ขยายมาถึง20วิแต่ต้องได้รับการตรวจแล้วก็ได้รับคำปรึกษาจากผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมด้วยเขาก็จะมีโปรเซสของเขาอีกทีหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่คุณแม่ว่าจะตัดสินใจยังไงแต่ถ้ามากกว่า20วิอันนี้ต้องมีเหตุจำเป็นตามนี้ก็ขอพูดในภาษามนุษย์เข้าใจง่ายๆแล้วกันเนาะอันแรกคือถ้าเราไม่ยุติการตั้งครรภ์ตัวแม่เนี่ยจะเสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพกายหรือสุขภาพใจคืออาจจะมีคอมพลิเคชันภาวะแทรกซ้อนที่มันกระทบทั้งกายแล้วก็ใจได้อันต่อมาคือถ้าไม่ทำเด็กที่เกิดมาอาจทุพพลภาพร้ายแรงทุพพลภาพคืออะไรมันจะมีเทอมเรียกว่า disability ภาษาชาวบ้านคือพิการนั่นแหละอวัยวะออร์แกนมัน dysfunction ไปและอย่างสุดท้ายการตั้งครรภ์นี้เกิดจากการกระทำผิดเกี่ยวกับทางเพศเช่นการถูกข่มขืนอัน3ก้อนนี้ที่ผมสรุปมาให้ถือว่าเป็นการยุติการตั้งครรภ์ที่ไม่มีความผิดทางอาญาสามารถทำได้แต่ที่สำคัญคือต้องดำเนินการกับสถานพยาบาลและแพทย์ที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะไม่ใช่แบบฉันเข้า3ข้อนี้แต่ฉันไปทำคลินิกเถื่อนเงี้ยไม่ได้นะและแน่นอนทุกอย่างบนโลกมี2ด้านเสมอเห็นด้วยก็มีแต่มุมที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยก็มีเช่นกันในแง่กฎหมายแล้วสภาพบุคคลมันจะเกิดครบสมบูรณ์นับจากเริ่มคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกคีย์คือต้องอยู่รอดเป็นทารกอันนี้ในมุมกฎหมายเนาะซึ่งในมุมหลักพุทธบอกว่ากฎหมายเนี่ยมันขัดกับหลักศาสนาเพราะทางศาสนาเขาถือว่าทารกเหล่านั้นมีชีวิตแล้วตั้งแต่ fertilization ตั้งแต่ปฏิสนธิตั้งแต่สเปิร์มมันไปรวมกับโอวุมไปรวมกับไข่มุมที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ไม่ควรบัญญัติอยู่ในข้อกฎหมายผมก็ชวนมองในหลายๆด้านนะครับทีนี้เรามาดูสิ่งนี้กันหน่อยไอ้ร่างของบุปผาเนี่ยที่เจสี่ไปเจออยู่ในห้องน้ำในหนังบอกว่าเสียมาเกือบเดือนแล้วซึ่งในความเป็นจริงมนุษย์ที่เสียชีวิตแบบหลักอย่างน้อย1วีคขึ้นไป1สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยมันจะเข้าโปรเซสของ decomposition หรือการเน่าไปแล้วมันจะเริ่มยุบเริ่มแห้งลงสกินเนื้อหนังมังสาอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มหลุดออกมาบางเคสเริ่มเห็นโบนเห็นกระดูกก็มีก็แล้วแต่สภาพแวดล้อมในที่เกิดเหตุด้วยส่วนหนึ่งโดยหลักการแล้วถ้าเป่งเต็มที่จะอยู่ที่ประมาณ 3-5 วันหลังเสียชีวิตซึ่งผมเคยพูดไปแล้วโปรเซสหลังการตายเนี่ยในวิเคราะห์เจาะลึกสวยลักไส้ทุกคนลองกลับไปดูกันได้ซึ่งศพบุปผาในหนังเนี่ยเราจะเห็นมันเละแค่บริเวณหน้าเนาะก็อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกคลิปเข้าใจได้เพราะว่าหนังเนี่ยถ้าสมจริงเกินมันอาจจะน่ากลัวไปและในความเป็นจริงล่ะถ้าเราไปเจอศพแบบนี้อยู่ๆเดินไปเฮ้ยเจอศพอยู่ข้างถนนหรือแม้แต่มีคนใกล้ตัวเสียชีวิตเนี่ยเราจะทำยังไงสิ่งแรกที่ต้องทำคืออะไรคะนักเรียนสติใช่แล้วก็โทรไปเลยเบอร์แรก1669หรือจะโทร191ก็ได้โรงพยาบาลกับตำรวจหรือถ้าใครรู้จักกู้ภัยใกล้ๆก็โทรเรียกเขาก็จะมีวิธีการประสานงานต่อทีนี้มาดูในอีกโหมดหนึ่งในโหมดของความเชื่อวัฒนธรรมและมนุษยวิทยาไอ้คำว่าเดธหรือความตายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับมนุษย์มาตั้งแต่โลกถือกำเนิดรวมไปถึงสิ่งที่เรียกว่าพิธีกรรมซึ่งพิธีกรรมการจัดการศพนั้นมีหลากหลายต่างกันไปตามสังคมความเชื่อศาสนาในแต่ละพื้นที่แต่จุดร่วมที่มันมีเหมือนกันทั่วโลกก็คือมันเป็นการสะท้อนความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณและโลกหลังความตายเรามาดูอย่างคติในวัฒนธรรมอียิปต์โบราณอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะการทำมัมมี่ถือเป็นพิธีกรรมจัดการศพของเขาเพราะเขาเชื่อว่าคนเราพอตายไปแล้วเนี่ยวิญญาณจะหลุดออกจากร่างไปชั่วขณะแล้วก็ออกไปเจอพระเจ้าที่อีกโลกนึงและสักวันหนึ่งวิญญาณดวงนั้นจะกลับมาหาร่างของตัวเองเขาก็เลยถนอมร่างไว้ทำมัมมี่เผื่อวิญญาณจะเข้าร่างอย่างไทยเราสมัยก่อนแบบดังเดิมเนี่ยมันจะมีความเชื่อเรื่องขวัญที่มองว่าการตายเกิดจากการที่ขวัญมันหลุดออกจากร่างก็เลยจัดพิธีอภิธรรมศพขึ้นเพื่อเป็นการเรียกขวัญให้กลับมาเข้าร่างนั่นเองอันนี้เป็นในมุมแบบเก่าแก่เลยอะสมัยศาสนาผีในแง่ฟิสิกส์ล่ะทุกคนน่าจะพอจำได้สมัยเรียนม.ปลายพลังงานคือความสามารถในการทำงานหรือทำให้เกิดงานเช่นทำให้วัตถุเคลื่อนที่แล้วมันจะมีกฎอยู่ข้อนึงที่บอกเอาไว้ว่าพลังงานไม่สามารถถูกทำลายได้มันแค่เปลี่ยนจากรูปแบบหนึ่งไปเป็นอีกแบบหนึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีหลักทางวิทยาศาสตร์ใดที่มาพิสูจน์ได้นะครับว่าวิญญาณนั้นมีอยู่จริงไหมแต่จะมีบางแนวคิดรวมถึงผมเองเนี่ยมองว่ามันคือ energy หนึ่งพลังงานหนึ่งที่ไม่สามารถถูกทำลายได้แค่เปลี่ยนรูปไปทีนี้สิ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่ง
ถ้าวิญญาณไม่มีอยู่จริงเป็นสิ่งที่อุปโลกขึ้นมาทำไมทุกคนทั่วโลกถึงมีความเชื่อที่มันใกล้กันขนาดนี้ในแง่สังคมวิทยาข้อมูลอะไรสักอย่างที่มันเกิดขึ้นในสังคมเนี่ยการที่มันจะส่งผลมีอิทธิพลและส่งพลังได้มันจะต้องสร้างความน่าเชื่อถือได้ระดับหนึ่งและมันสร้างยังไงสร้างจากการที่มีจุดร่วมกันบางอย่างของประสบการณ์จุดร่วมกันบางอย่างของความทรงจำของคนในชุมชนและไอ้ข้อมูลเหล่านี้มันอาจจะยืนอยู่บนขอบของข้อเท็จจริงบางอย่างเหมือนที่ผมพูดไปในคลิปโปรแกรมหน้าคลิปที่แล้วเรื่องข่าวลือใช้หลักการคล้ายๆกันมันก็น่าจะเป็นอะไรที่พอเอามาอธิบายได้นะครับว่าทำไมทั่วโลกถึงมีความเชื่อเรื่องวิญญาณเหมือนกันเพราะมันมีจุดร่วมของประสบการณ์ของทุกคนจุดร่วมของสิ่งที่ทุกคนเจอและมันอาจจะยืนอยู่บนขอบของข้อเท็จจริงบางอย่างที่ตอนนี้เราก็อาจจะยังพิสูจน์มันไม่ได้เต็ม 100% และในแง่สังคมวิทยามนุษยวิทยาแล้วบวกกับคติความเชื่อที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยไอ้ร่างนี้ของบุปผาถ้าในมุมวิทยาศาสตร์สมมติเราเป็นคนที่เชื่อแต่วิทยาศาสตร์ทุกอย่างพิสูจน์ได้ไอ้ร่างนี้ของบุปผาเนี่ยทุกคนมองว่ามันคืออะไรมันก็อาจจะเป็นก้อนเนื้อก้อนหนึ่งที่ถูกห่อไว้เป็นร่างของมนุษย์ที่อวัยวะมันหยุดทำงานไปแล้วเซลล์ทุกเซลล์ในร่างมันตายไปแล้วก็อาจจะมองแค่นั้นแต่ในแง่สังคมวิทยามนุษยวิทยาเนี่ยสิ่งนี้มันไม่ใช่แค่ก้อนเนื้อแต่มันเหมือนเป็นบางสิ่งที่ยังคงเชื่อมโยงอยู่กับวิญญาณหรือทั้งหมดทั้งมวลของบุปผาโดยเฉพาะในสังคมไทยเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าความเชื่อเรื่องร่างผู้เสียชีวิตมันเข้มข้นขนาดไหนเราจะต้องให้ความเคารพไม่ทำอะไรที่มันเป็นการดูหมิ่นดูถูกคือกระทำเหมือนกับร่างนี้เนี่ยยังคงเป็นมนุษย์คนหนึ่งพอไม่งั้นวิญญาณของคนนั้นจะตามกลับมาแล้วก็มีอิทธิพลต่อชีวิตแล้วก็อาจเข้าข่ายผิดกฎหมายได้ด้วยมาตราที่ดูหมิ่นศพซึ่งนี่ก็คือจุดหนึ่งที่หนังสะท้อนคติความเชื่อเหล่านี้ศพที่เชื่อมโยงกับวิญญาณพิธีกรรมต่างๆที่จะคอยสวดส่งวิญญาณความเชื่อเรื่องผีโลกหลังความตายอย่างในเรื่องในหมอผีบอกเลยว่าทางแก้เดียวคือต้องเอาศพบุปผาไปเผาที่วัดถ้าเทียบแล้วมันก็คือพิธีจัดการกับศพตามความเชื่อของไทยนั่นเองซึ่งในเชิงมนุษยวิทยามันจะมีเฟรมเวิร์กมีกรอบหนึ่งที่เรียกว่าพิธีกรรมเปลี่ยนผ่านจะเป็นกรอบกว้างๆเอาไว้ใช้อธิบายพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมเช่นการเปลี่ยนผ่านจากเด็กสู่วัยผู้ใหญ่การสมรสและความตายเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สามารถเอา rite of passage มาอธิบายได้เขาจะบอกว่ามี3 stage 3 ระยะแรกเรียกว่า preliminary state เป็นช่วงที่เกิดการแยกตัวจากสังคมเดิมในที่นี้ก็คือความตายแยกตัวออกจากสังคมมนุษย์ในหนังก็เปรียบเสมือนเป็นการตายของบุปผาระยะต่อมาคือ liminal state คือช่วงของการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านช่วงเวลาก้ำกึ่งอารมณ์แบบไม่ได้มีตัวตนทั้งสังคมเดิมและสังคมใหม่ถ้าว่ากันตามความเชื่ออาจจะเป็นช่วงที่วิญญาณออกจากร่างเกิดการเปลี่ยนสถานะไม่ได้อยู่ในโลกมนุษย์ละแต่ก็ยังไม่ได้ข้ามไปอีกภพหนึ่งแล้วก็ยังไม่ได้รับรู้ตามความเป็นจริงว่าตกลงแล้วตัวเองตายหรือยังในหนังก็อาจจะเป็นช่วงตั้งแต่บุปผาเสียชีวิตไปจนถึงเจสซี่มาพบศพเธอก็อาจจะยังไม่รู้ตัวอาจจะกำลังใช้ชีวิตอยู่ในห้องปกติเหมือนเพิ่งผ่านมาวัน2 วันอะไรแบบนั้นระยะสุดท้ายคือ post liminal state เป็นระยะที่เกิดการกลับมารวมกันกับสังคมใหม่เปลี่ยนไปเป็นอีกสภาพหนึ่งสังคมหนึ่งถ้าตามความเชื่อก็คงเหมือนการที่วิญญาณหลุดพ้นจากโลกของคนเป็นไปยังอีกภพหนึ่งหรือถ้ายังมีห่วงก็อาจจะยังคงติดอยู่ในสภาวะที่เราเรียกกันว่าผีในหนังเนี่ยก็เทียบได้กับช่วงที่มีการพบศพไปจนถึงช่วงที่บุปผาเริ่มกลายเป็นผีเฮี้ยนหลอกหลอนทุกคนในอพาร์ตเมนต์ไอ้คำว่า liminal เนี่ยมันมาจากคำนี้ในภาษาละตินหมายถึงพรมแดนหรือธรณีประตูแล้วเขาจะมีแนวคิดที่เปรียบสังคมมนุษย์สังคมหนึ่งเนี่ยเป็นเสมือนบ้านหลังหนึ่งที่มีหลายห้องหลายชั้นมีส่วนต่างๆเหมือนบ้านเราปกตินั่นแหละแต่ในอดีตเนี่ยไอ้บ้านหลังเนี้ยองค์ประกอบห้องประตูระเบียงหน้าต่างมันจะกระจัดกระจายกันอยู่เช่นห้องอาจจะดูผิดที่ผิดทางไม่มีประตูเข้าไม่มีหน้าต่างประตูมีห้องละ4 ประตูเปิดประตูไปเจอระเบียงมีประตูอยู่ที่ราวกั้นอะไรแบบนั้นทำให้เราไม่รู้ว่าการที่จะออกจากบ้านหลังนี้ไปสู่อีกสังคมหนึ่งไปสู่อีกการเปลี่ยนแปลงหนึ่งในชีวิตเนี่ยมันต้องไปทางไหนเพราะฉะนั้นในอดีตมันเลยมีพิธีกรรมต่างๆที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมเสมือนเป็นประตูบานใหญ่ที่เห็นชัดและก้าวข้ามผ่านไปได้มาถึงคาแรคเตอร์ในตำนานอย่างบุปผาราตรีเรามาไล่เรียงความเจ็บปวดของเธอกันสักนิดหนึ่งเริ่มตั้งแต่สถาบันทางสังคมที่เล็กที่สุดคือสถาบันครอบครัวหนังบอกเราว่าเธอโดนพ่อที่ไม่รู้ว่าเป็นพ่อแท้หรือพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดทางเพศมาตั้งแต่เด็กๆและจากคำพูดของพ่อนะครับฉากที่รับเธอขึ้นรถมาเนี่ยก็บ่งบอกว่าแม่ยังอยู่แต่จากสถานการณ์แล้วแม่คงไม่ได้ทำอะไรเพื่อปกป้องเธอเลยแม้แต่น้อยคือแม้ว่าจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ตามนั่นทำให้บุปผาพอเข้ามหาลัยก็ไม่ยอมกลับบ้านส่งผลต่อพฤติกรรมต่างๆ
ทำให้เธอมีปัญหาในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนไม่มีเพื่อนไม่มีแฟนไม่รู้จักใครเลยแล้วก็ไม่ได้รับการซัพพอร์ตใดๆจากใครเก็บตัวเก็บกดเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองจนการเข้ามาของเอกที่ใช้เวลาถึง1 เดือนเต็มกว่าบุปผาจะยอมเปิดใจแต่ด้วยปมด้วยการเลี้ยงดูที่มันไม่ได้เป็นตามปกติเนาะทำให้เธอเริ่มความสัมพันธ์นี้ด้วยความแปลกประหลาดกับการเป็นสตอกเกอร์สืบข้อมูลแบบรู้ไส้รู้พุงอีกคนเลยพอเปิดใจแล้วไว้ใจแล้วก็กลายเป็นความรักที่ทั้งชีวิตเธอไม่เคยได้รับมันเลยและถึงแม้เอกจะทิ้งไปกลับมาใหม่อีกพาไปทำแท้งแล้วก็ทิ้งไปอีกรอบหนึ่งบุปผาก็ยังคงรักเอกเสมอแม้ตัวจะตายไปแล้วก็ตามทีนี้ผมเคยพูดไปแล้วในคลิปไหนสักคลิปนี่แหละถึงพื้นฐานเกี่ยวกับจิตวิทยาที่เกี่ยวข้องกับสเตรสความเครียดมันจะมี2คีย์เวิร์ดคือ traumatic event สถานการณ์วิกฤตที่ส่งผลให้เกิดทรมาทางใจของบุปผาแน่นอนหลายอย่างเหลือเกินตั้งแต่เรื่องครอบครัวการล่วงละเมิดเรื่องเอกไหนจะเรื่องลูกอีกคำหนึ่งคือ traumatic reminder เป็นสิ่งกระตุ้นที่ทำให้นึกถึง traumatic event นั้นๆในที่นี้คือการมี SI หรือพสพเห็นได้จากตอนที่มีอะไรกันกับเอกนะครับว่าสีหน้าเนี่ยแบบไม่มีความสุขเลยแล้วก็ตอนที่เป็นผีแล้วเอกพยายามจะมีอะไรด้วยเธอก็บอกว่าเราอยู่ด้วยกันโดยไม่ต้องมีอะไรกันได้ไหมก็เพราะว่าการมี SI นั้นมันไปรีมายไปกระตุ้นให้เธอนึกถึง traumatic event คือการถูกล่วงละเมิดเป็นเสมือนหนามทิ่มแทงใจที่เป็นแผลอยู่แล้วให้มันชะกันหนักขึ้นกว่าเดิมและหลายคนอาจจะสงสัยทำไมบุปผายังคงอยู่ในห้อง609ส่วนตัวผมมองว่าเธอคงรอเอกนั่นแหละเพราะเอกเนี่ยเปรียบเสมือนรักเดียวของเธอความรู้สึกเดียวที่เธอมีขนาดครอบครัวแท้ๆยังไม่ได้มอบความรักให้เธอเท่าเอกอารมณ์ประมาณว่าเอกเป็นโลกใบเดียวที่เธอมีถึงแม้มันจะเป็นโลกที่เจ็บปวดก็ตามเธอก็ยอมและถ้าตามความเชื่อแล้วจิตสุดท้ายก็คงยังยึดติดกับผู้ชายคนนี้และการที่เอกกลับมาหาบุปผาที่อพาร์ตเมนต์อย่างที่ผมเคยบอกเรื่องบุปผาคงเป็นหนึ่งเรื่องที่เป็นปมทำให้หันไปเสพยาและเอกก็คงรู้สึกผิดกับมันมากๆจิตสุดท้ายก็คงนึกถึงเรื่องนี้เช่นกันด้วยโปรเซสของเวรกรรมก็เลยนำพาให้ทั้งสองมาเจอกันอีกครั้งจนได้อยู่ด้วยกันซึ่งเอกก็คงรักจริงนั่นแหละเพราะตอนจบโดนทรมานแบบขนาดเนี้ยขาหายไปละเป็นผีก็ยังกลับมาหามาขอโทษและสุดท้ายเลขห้องของบุปผา609ถ้าเราลองพลิกกลับหัวมันทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันก็ยังคงเป็นเลขเดิม609นี่ก็สื่อได้ถึงความบิดเบี้ยวความเจ็บปวดที่ไม่มีวันสิ้นสุดเป็นวงจรที่ไม่มีวันหลุดพ้นได้เลยของบุปผาในทางศาสตร์ของตัวเลขเนาะเลข6จะหมายถึงกามารมณ์ในที่นี้ก็คือเอกกับพ่อที่กระทำต่อเธอเลข0หมายถึงความว่างเปล่าในที่นี้ก็สื่อถึงจิตใจของบุปผาที่ไร้การซัพพอร์ตและเอกก็เป็นโลกเพียงใบเดียวที่เหลืออยู่แม้มันจะโหดร้ายแค่ไหนก็ตามเลข9หมายถึงสิ่งลี้ลับซึ่งพอมารวมกันแล้วมันก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เธอเผชิญมาตั้งแต่เกิดเป็นโศกนาฏกรรมของความรักความเจ็บปวดที่ไม่มีวันจบสิ้นของบุปผาราตรีนั่นเองเย่จบแล้วเมื่อยลิ้นมาก ทำไมยิ่งทำรู้สึกว่ามันยิ่งยาววะคลิปหลังๆนี่แบบเกิน40นาทีทุกคลิปเลยแล้วบอกตรงๆว่าฉันเมื่อยปากมากตอนอัดคลิปเนี่ยบ่นก็จบไปแล้วสำหรับวิเคราะห์เจาะลึกในแง่มุมต่างๆของบุปผาราตรีคือถ้าเรามองดีๆตัดความคอมเมดี้ออกไปเนี่ยมันถือเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้างจริงจังซีเรียสสะท้อนสังคมแล้วก็รุนแรงในหลายประเด็นเหมือนกันนะและอย่างที่บอกคลิปนี้วิเคราะห์เฉพาะภาคเมื่อปี46เพราะภาคอื่นผมยังไม่ได้ดูต้องขอโทษทุกคนด้วยไม่มีเวลาจริงก็ถ้ามีเวลาดูเมื่อไหร่และทุกคนอยากให้ทำก็จะกลับมาวิเคราะห์เจาะลึกในมุมอื่นที่แตกต่างกันออกไปกลับมาเล่าให้ทุกคนฟังละกันตอนนี้มีอะไรใหม่ๆมากก่อนหน้านี้หลายคนบอกว่าชอบเปิดตอนแต่งหน้าตอนกินข้าวตอนนอนล่าสุดมีคนบอกว่าเปิดตอนขัดผิว ฉันขำพืชมากแต่ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆที่วางใจให้ช่องนี้อยู่เป็นเพื่อนในทุกโมเมนต์ของทุกคนช่วงนี้พอเริ่มมีคนเมนต์มากขึ้นเนี่ยผมบอกตรงๆว่าผมเริ่มตอบไม่ไหวแล้วก็เลยให้พี่อีกคนนึงมาช่วยตอบคอมเมนต์อาจจะมีตอบช้าไปบ้างแต่จะบอกว่าผมได้อ่านหมดทุกความเห็นเลยคอมเมนต์ไหนชมคอมเมนต์ไหนติเพื่อให้ปรับปรุงคนไหนมาให้กำลังใจมาคุยเล่นหรือจะมาระบายความในใจเนี่ยผมขอรับไว้ทั้งหมดเลยแต่คอมเมนต์ไหนที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรก็ขอขอบคุณที่แจ้งให้ทราบแม้จะไม่ได้อยากทราบก็ตามและสำหรับ Movie in Detail ครั้งต่อๆไปอยากให้ผมมาวิเคราะห์เจาะลึกภาพยนตร์สยองขวัญเรื่องไหนคอมเมนต์บอกกันไว้นะขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบคลิปสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจบสักที